ต่อไปนี้คือคำตอบของหลายข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรคในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หากไม่มีหน้ากากอนามัยศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธปกติแล้วไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ก็มีการแพร่กระจายเชื้อจากช่องทางหลักๆคือการไอจามแล้วก็ตัวละอองฝอยเนี่ยก็แพร่ไปสู่คนที่อยู่รอบๆผู้ป่วยที่เป็นหวัดตอนนี้ถือเป็นผู้ติดเชื้อไว้ก่อนซึ่งสามารถแพร่เชื้อได้ 2 วิธีคือไอจามหายใจรถโดยตรงและทางมือโดยการไปจับสิ่งของต่างๆขณะนี้เรายังไม่สามารถเหมารวมว่าคนไข้ที่มีอาการเหมือนหวัดทุกคนจะเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ทั้งหมดเพราะโดยปกติอาการหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสทั่วๆไปที่เราเจอในทุกๆวันอยู่แล้วแต่ในคนไข้บางกลุ่มที่มีประวัติการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือมีการสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีการวินิจฉัยชัดเจนแล้วว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ถึงจะสรุปได้ว่าต้องสงสัยส่วนที่เขาบอกว่าการแพร่เชื้อมีได้2 วิธีคือระบบทางเดินหายใจแล้วก็การสัมผัสเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องผู้ป่วยควรใส่หน้ากากแม้จะอยู่คนเดียวถ้าเกิดผู้ป่วยถูกแยกไว้ในพื้นที่ที่เอาไว้กักเชื้อโรคอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาแต่โดยปกติแล้วถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปหรือว่าอยู่ในสังคมปกติการใส่หน้ากากอนามัยก็จะช่วยลดโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อถ้าไม่มีหน้ากากให้ใช้ทิชชู่ปิดบางครั้งที่เราไม่มีหน้ากากอนามัยในการปิดป้องกันเราก็สามารถที่จะใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าพวกผ้าเช็ดหน้าปิดเวลาไอจามอย่าใช้มือปิดปากเพราะเชื้อจะติดมือควรปิดด้วยการยกข้อพับข้อศอกเพราะน้ำลายจะติดที่ข้อพับไม่แพร่เชื้อและควรรีบล้างออกอันนี้เป็นคำแนะนำที่เราใช้ในทางการแพทย์โดยปกติแล้วสมมุติว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์มารองรับเวลาเราไอจามแนะนำว่าให้ไอจามที่บริเวณข้อศอกการไอจามในบริเวณที่ต่ำกว่าข้อศอกหรือข้อมือลงเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำเป็นเพราะเมื่อเราไอจามใส่บริเวณข้อมือหรือหลังมือเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเอาอีกมือหนึ่งมาสัมผัสแล้วก็มีอาการปนเปื้อนของเชื้อเข้าสู่ร่างกายตัวเองหรือเรามีการสัมผัสแล้วเราไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่อื่นๆแล้วก็ทำให้มีการแพร่กระจายเชื้อที่ดึงเสื้อปิดปากเมื่อไอเป็นวิธีที่ไม่ได้แนะนำเพราะว่าการไอจามใส่บริเวณตรงคอเสื้อเนี่ยมีแนวโน้มที่เราจะไปสัมผัสหรือว่ามีการปนเปื้อนกลับมาที่บริเวณใบหน้าหรือว่าหน้ากากทั้งแพงและเลอะง่ายเลอะเหงื่อหรือน้ำลายก็ใช้ต่อไม่ได้จึงควรใช้เมื่อเข้าใกล้ผู้ป่วยหรือในที่คนหนาแน่นก็มีส่วนจริงอยู่โดยปกติแล้วอายุการใช้งานของหน้ากากอนามัยโดยเฉลี่ยจะสามารถใช้ได้ประมาณ1 วันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชื้นความเปียกตัวหน้ากากซึ่งทำให้มีโอกาสที่จะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือจะบอกว่าถ้าเราต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นจะต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วยหรือพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นเราก็แนะนำว่าจุดนี้ควรจะใส่หน้ากากอนามัยแต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่คนน้อยๆหรือว่าอยู่คนเดียวจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ได้มีคำแนะนำที่ชัดเจนที่จะต้องไปใส่หน้ากากตลอดเวลาให้ใส่ถุงมือหรือกระดาษทิชชู่รองมือเมื่อต้องจับของในที่สาธารณะเช่นลูกบิดประตูอันนี้เป็นคำแนะนำที่ทำได้ค่อนข้างยากในชีวิตจริงสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายกว่าคือการล้างมือบ่อยๆใช้ทิชชู่รองนิ้วก่อนกดลิฟต์ผมยังเน้นว่าการล้างมือบ่อยๆก็จะเป็นวิธีที่เราจะสามารถป้องกันการติดเชื้อใช้กุญแจกดลิฟต์แทนนิ้วจริงๆเราก็ยังเน้นในเรื่องของการล้างมือที่ถูกวิธีแล้วก็ล้างมือทุกครั้งหรือใช้หลังผลักประตูถ้าเราสามารถทำได้โดยไม่ลำบากเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะไม่ว่าทั้งคนป่วยหรือไม่ป่วยก็สามารถมีส่วนช่วยในการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เรายังเน้นหนักในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีแล้วก็การล้างมืออย่างถูกต้องแล้วก็บ่อยมากพอยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์